10 กว่าปีที่แล้วนี่การเรียนทำอาหารเป็นอะไรที่แบบว่าใหม่มากแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอะไรที่มันดูง่ายเรียบง่ายนะแต่เบื้องหลังเนี่ยมันผ่านอะไรมาเยอะแบบวินาทีนั้นรู้สึกว่าแบบจะเสียดายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เลยหลายๆอย่างในการตัดสินใจหรือถึงแม้ว่ามันเหนื่อยถึงแม้ว่ามันร้อนเราอยากไปอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละคอนเฟิร์มแล้วแหละว่าเราชอบว่าเราผ่านตรงนั้นมาได้คือความอดทนแล้วก็การที่เราสตรองมากขึ้นสตรองทั้งร่างกายและจิตใจบนโต๊ะมีอาหารอะไรบ้างคะเชฟแพมวันนี้โอ้ก็มีหลากหลายอย่างนะคะตั้งแต่กะเพรานกกระทาค่ะอันนี้เราจะใส่เป็นลำไยมาด้วยเพราะฉะนั้นกะเพราเราจะไม่ตัดหวานด้วยน้ำตาลเราจะตัดด้วยลำไยค่ะก็จะเป็นแบบโบราณเนาะแล้วก็จะมีต้มแซ่บค่ะอันนี้จะใส่ใบมะขามลงไปนะคะจะเปรี้ยวๆเผ็ดๆค่ะแล้วก็จะมีเป็นอาหารมังสวิรัติซึ่งผักเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็เป็นผักแครนะคะแล้วก็จะมีน้ำพริกปูค่ะพร้อมกับผักประจำวันเช่นกันค่ะแล้วก็อันนี้ถ้าใครเผ็ดเกินไปก็จะย้ายมาทานเป็นของหวานได้ค่ะเป็นกานิต้าทำมาจากเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำปลาหวานน้ำปลาหวานกานิต้าน้ำปลาหวานใช่ค่ะขอบคุณค่ะหิวเมื่อกี้มันหิวอยากกินพอจ้องอยู่พอจ้องอยู่ ใช่ จริงๆแบบวันนี้ชวนมาข้าวสารเสกหนึ่งคืออยากกินค่ะไม่ใช่อะไร แต่อีกอันนึงก็คือจริงๆอยากชวนเชฟแพมมานั่งคุยกันค่ะเพราะว่าเราสองคนทำSeven Things We Love Aboutอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์พิเศษที่เราทำกับ Tiffany & Co ค่ะชื่อว่า Seven Things That Made Us ก็จะมาแอบล้วงความลับเชฟแพมว่าแบบเชฟแพมเติบโตมายังไงมีความลับในการเป็นผู้หญิงแกร่งยังไงทำยังไงให้วันนี้เชฟแพมมายืนหยัดอยู่ในแบบเขาเรียกว่าอะไรอะวงการอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นแบบ best female chef ได้อะไรเงี้ยก็เลยพามาเพราะว่าคุณเริ่มต้นอยากชิมด้วยแอบจ้องอะไรอยู่ เล็งหอมตั้งแต่เปิดฝาเมื่อ จริ กี้ งเมื่อกี้ที่เปิดมาคือแบบอุ๊ยอะไรอ่ะนี่เลิศเลย แต่อย่างแรกที่เราอยากรู้จักที่แฮมคือความรักในอาหารมันเริ่มมาได้ยังไงอะความจริงการที่ชอบอาหารหรือว่าชอบวนเวียนอยู่รอบอาหารเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณแม่ออกจากงานตั้งแต่ท้องพี่ชายเนาะแล้วก็มาเป็นเหมือน housewife อะค่ะทำอาหารให้ครอบครัวทานตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นคุณแม่ก็จะออกไปซื้อตั้งแต่ตลาดซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเราก็ต้องติดเขาไปด้วยวันเสาร์อาทิตย์กลับมาตอนเขาเตรียมอาหารเราก็ต้องอยู่กับเขาไม่ว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ตามก็คืออยู่ในครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อาหารมันอยู่รอบตัวแพมมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันทำให้แพมรู้สึกเขาเรียกว่าอุ่นใจแล้วก็รู้สึก comfortable ในการอยู่ใกล้ๆอาหารแพมว่าอันนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นว่าอาหารเนี่ยมันลิงก์กับเราได้ยังไงทำไมเราถึงชอบอยู่ใกล้อาหารสำหรับเราอาหารมันคือแบบเหมือน love language ในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยlove language ของเชฟแฮมเป็นอาหารประมาณไหนอะโอ้ความจริงมันหลายอย่างมากค่ะเพราะว่าแม่แพมเนี่ยนอกจากทำอาหารไทยกับจีนแล้วเนี่ยเขาก็ทำอาหารฝรั่งด้วยเพราะว่าคุณพ่อเป็นลูกครึ่งคุณพ่อก็จะชอบทานอาหารฝรั่งแม่ก็ต้องมีโบโลเนสอาทิตย์ละ1 ครั้งอย่างน้อยมีสตูหางวัวมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแพมว่า love language ของแพมคือการdiversity คือการ mix หลายๆอย่างรวมกันในมื้อเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหแล้วถ้าตอนนั้นเชฟแพมย้อนกลับไปเงี้ยค่ะให้เชฟแพมเปรียบตัวเองเป็นอาหารสัก1 ชาติก็ได้1 เมนูก็ได้เชฟแพมรู้สึกว่าอะไรที่เป็นเชฟแพมมากๆอะไรเงี้ยแพมว่าถ้านึกย้อนกลับไปเนี่ยอาหารที่คุณแม่ทำแล้วแพมรู้สึกว่ามันเป็นเราแล้วรู้สึกเราคิดถึงอาหารนั้นคือราดหน้าค่ะทำไมอะคะว่าราดหน้ามันเป็นอะไรที่มันง่ายเนาะแต่ว่าจะทำให้มันเพอร์เฟกต์และให้มันมีเสน่ห์เนี่ยมันมีเทคนิคหลายอย่างตั้งแต่การทำเส้นการหมักหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะการผัดอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างการเลือกใช้แป้งที่ถูกต้องทำให้แป้งมันเหนียวให้คงตัวอยู่นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันดูง่ายเรียบง่ายนะแต่เบื้องหลังเนี่ยมันผ่านอะไรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นเมนูปรับเซียนเหมือนกันนะใช่เป็นปรับเซียนเพราะผมรู้สึกว่าเราไม่ค่อยเจอร้านอาหารราดหน้าที่เป็นแบบราดหน้า specialty เหมือนกันนะอุ้ยเป็นการบอกให้เชฟแพมทำ ไม่แน่แต่ย่านทรงวาดนี่มีร้านอร่อยเยอะแถวนี้มีเยอะเลยค่ะใช่แล้วแบบถ้าเป็นในเรื่องสไตล์การแต่งตัวถ้าเป็นแบบเปรียบเป็นอาหารอะไรเงี้ยยังเป็นราดหน้าอยู่ไหมสไตล์การแต่งตัวของแพมเปรียบเป็นร้านอาหารเปรียบเป็นอาหารก็น่าจะเป็นราดหน้าเรียบง่ายเป็นคนแบบ
ชอบใส่สีแบบเรียบ อืม ๆถ้าดูตู้เสื้อผ้าก็จะมีขาวเทาดำประมาณเนี้ยค่ะ ต่างๆ เอิร์ธโทน ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะน้ำตาล ถ้าสีแดงสีเขียวอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีละค่ะ อืม ใช่เพราะว่าไม่อยากขี้เกียจคิดว่าวันนี้จะใส่อะไรก็หยิบ อืม ต้องใส่สบายแต่ผ้าต้องดี ครับ อาจจะมีดีเทลบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะใช่ พอเรามีความชอบในเรื่องอาหารเรารู้สึกว่าตอนที่เรียนเรารู้มาว่าเชฟแพมจบคณะเดียวกันมาจาก ใช่ นิเทศศาสตร์ พี่น้อง ใช่ พี่น้อง นิเทศแต่ว่าตอนที่เรียนนิเทศจบมา แล้วสวิตช์มาสายอาหาร ตอนนั้นตัดสินใจยังไงบ้างคะ ความจริงค่ะแพมเรียนนิเทศถึงปี 2 ระหว่างตอนปี2เนี่ยแพมก็เริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ทางเรา เพราะว่าเราต้องมีไปฝึกงานค่ะ ก็เลยกลับไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่า อยากเรียนทำอาหารได้ไหม พ่อแม่ก็พ่อให้อยู่แล้ว แม่ก็บอกว่าออกจากนิเทศเลย เพราะว่าแม่อยากเรียนทำอาหารมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแม่เขาชอบทำอาหารเขาเพราะฉะนั้นเขาเห็นลู่ทางของสายอาชีพนี้ทั้งที่สมัยก่อน10 กว่าปีที่แล้วนี่การเรียนทำอาหารเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ได้เหมือนสมัยใหม่มาก น่าจะใหม่ แล้วยิ่งเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็บอกสนับสนุนเต็มที่ แต่ว่าแพมก็เลือกที่จะลองเรียนวันเสาร์อาทิตย์ก่อน วันธรรมดาก็เลยอยากเรียนนิเทศให้จบ เพราะว่าเราก็รักติดเพื่อนด้วยแหละตอนนั้น แล้วก็รู้สึกว่าอยากได้ปริญญา เรียนมาครึ่งทางแล้วก็เลยเรียนเสาร์อาทิตย์ก่อนค่ะ เราก็เลยได้จบทั้งนิเทศแล้วก็ทั้งทำอาหารพร้อมๆกัน ตอนนั้นที่เชฟแพมเริ่มเปลี่ยนจากการที่อยู่ในฝั่งนิเทศมาที่อาหารนะคะเมนูแรกๆที่ฝึกทำแล้วรู้สึกว่าแบบมาถูกทางแน่ๆในช่วงเสาร์อาทิตย์นั้นมีไหมคะมีที่แบบใช่แหละ ว่ามันไม่มีเมนูหนึ่งค่ะ แต่ว่ามันเป็นอารมณ์ ของการ มันเป็น ทำ ของการเข้าไปในครัวการเข้าไปในโรงเรียนสอนทำอาหารตั้งแต่วันแรกเลยอะรู้สึกว่าแบบใช่ตัวเรา รู้สึกว่าเราน่าจะทำอย่างนี้ไปตลอดชีวิตได้ เพราะว่าต้องบอกตรงๆว่าแพมเป็นคนแบบไม่ชอบเข้าเรียน ไม่ตั้งใจเรียนเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำหลาย ๆ อย่างในการตัดสินใจหรือในการทำอะไรเราทำตามหัวใจเราอะ แล้วตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราไม่ชอบแปลว่าเราไม่ได้รักมันไง แต่พออาหารอะถึงแม้ว่ามันเหนื่อยถึงแม้ว่ามันร้อนถึงแม้ว่ามันแบบต้องตื่นเช้าเราอยากไปอะเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละคอนเฟิร์มแล้วแหละว่าเราชอบเนี่ยค่ะ แต่ว่าแพชชั่นแรง มาก ชอบ ใช่ค่ะ มากๆ ซึ่งก็แปลว่าไม่ได้มีความกลัวที่จะทิ้งสายที่เราเรียนมา 4 ปีแล้วไปอีกเส้นทางหนึ่ง ที่แบบกลัวตัดสินใจผิดอะไรอย่างเงี้ยไม่กลัวเลยค่ะ รู้สึกว่าเป็นกับวินาทีนั้นรู้สึกว่าแบบแฮปปี้มากแล้วไม่ได้กลัวว่าแบบจะเสียดายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เลย หลังจากนั้นพอเราสวิตช์สายละอีกเมืองหนึ่งที่รู้สึกว่าน่าจะหล่อหลอมให้เป็นนิเทศว่าทำไมเลือกมาที่นิวยอร์กอะคะ ความจริงแล้วก่อนที่จะไปนิวยอร์กอะค่ะแพมเรียนทำอาหารที่กอร์ดองเบลอก่อน ซึ่งมันเป็นสายฝรั่งเศส ฝรั่งเศสมาแล้ว แพมก็ตอนที่จบนิเทศแล้วก็จบกอร์ดองเบลอเนี่ยแพมก็คิดในใจว่าเราจะไปฝรั่งเศสต่อเพราะเรามาสายนี้แล้ว แต่ว่าตอนนั้นที่ฝรั่งเศสดูโรงเรียนไว้เป็นโบกุสดอร์เนี่ยเขาสอนแต่ภาษาเขาไม่มีภาษาอังกฤษ English program ตอนนี้มีแล้วนะคะ ตอนนั้นยังไม่มี เราก็เลยดูออปชั่นอื่นที่อเมริกาไหมอะไรเงี้ยอังกฤษส่วนตัวไม่ชอบตอนนั้นเพราะไปเยี่ยมพี่ชายเรียนอังกฤษเรารู้สึกว่ามันฝนตกเยอะมากก็เลยแบบ ไม่ชอบบรรยากาศ ไม่ชอบบรรยากาศมันดูเศร้าตลอดเวลา ก็เลยไปดูที่อเมริกาก็เสิร์ชโรงเรียนมาเป็นโรงเรียนที่ดังที่สุดในทวีปนั้น เราก็เลยไปค่ะใช่ แล้วตอนไปเราเป็นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตอนที่ไปเยือนนิวยอร์กครั้งแรก โอ้ยก็เหมือนรู้สึกตอนที่เข้ากอร์ดองเบลอครั้งแรกเพราะว่าก่อนไปเรียนปีหนึ่งอะค่ะพ่อแม่พาไปดูโรงเรียนก่อนมันเป็นโรงเรียนที่แบบสวยมากแล้วมันติดแม่น้ำฮัดสันริเวอร์ค่ะออกจากตัวแมนฮัตตันประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะนั่งรถไฟไป แล้วทุกคนในโรงเรียนมันเป็นเหมือนจุฬาแต่ทุกคนใส่ชุดเชฟ จริงเหรอ มัน เป็นชุด มัน นิสิต เจ๋ง ขาว เป็นชุดนิสิตของเขาคือชุดเชฟแล้วมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนไปฮอกวอตส์อะไปแฮร์รี่พอตเตอร์อะสอนแต่แมจิกอะแต่อันนี้สอนแต่ทำอาหาร แล้วทุกคนก็เครซี่เรื่องอาหาร ทุกคนพูดภาษาเดียวกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอ้มีความสุขมาก เพราะแต่ก่อนไปแพมเป็นคนที่อินซิเคียวนะเป็นคนไม่เคยอยู่คนเดียว ก็คิดหนักว่าแบบจะไปแล้วจะรอดไหมแต่ว่าการที่เราตัดสินใจเองว่าจะไปเนี่ยมันคอนเฟิร์มตัวเราเองว่าแบบเรายอมนะที่จะไปอ่ะ แต่ว่าเรารู้แล้วว่าอันนี้คือใช่แน่ๆของ ใช่ เรา เพราะมันฝืนความเป็นเรามากตอนนั้นไม่กล้าคุยกับฝรั่งไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่เรายอมไปอ่ะเพราะเมื่อกี้พอเชฟแพมพูดผลรู้สึกเหมือนแบบกำลังดูเชฟแพมอยู่ในคลาสปรุงยา แบบทุกคนแบบมีหม้อแล้วก็แบบกำลัง เป็น ทำ อย่างนั้น ทุก เลย ใช่ไหมคะ มันเจ๋งมาก ถ้าอย่างนั้นฝนถามต่อแบบฝนรู้สึกว่าฝนไปนิวยอร์กมารอบหนึ่งแล้วฝนรู้สึกว่านิวยอร์กเป็นเมืองที่แบบโห diversity มากๆหลากหลายมากๆฝนว่าอาหารก็เป็นเมืองเป็นประเทศหนึ่งเลยแหละที่มีทุกอย่างแทบทุกหัวมุม จริง มีสิ่งที่เชฟแพมชอบไหมคะที่แบบ
นิวยอร์กนี่ค่ะ นิวยอร์กเป็นเมืองเดียวที่แพมอยู่ได้นอกจากกรุงเทพใช่จริง เพราะว่ามัน energy มันแมทช์มากอ่ะ มันสนุก ส ใช่ไหมคะ นุก สนุกตลอดเวลา แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลาแพมเป็นคนกลัวผีค่ะ ถ้าอยู่อะไรเงียบๆหรือต้องขับรถไป อ๋อนั่ กิ นคือ นอะไรเงี้ย อ๋อถ้ามันใส่ นั่นคือความ ไซเลน ไทย ฮิว ของ ไปหน่อย เรา กลัวผี ถึงแม้ฟรีเควนซีผีเมืองไทยกับเมืองนอกจะคนละฟรีเควนซีกันแต่เราก็กลัวอยู่ดี แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบชอบมาก แล้วคนก็ energetic มาก คน driven มาก เขาบอกกันว่าในวงการอาหารทำว่าวงการอื่นด้วยแหละ ถ้าเรารอดที่นิวยอร์กแล้วเนี่ยเราทำงานที่ไหนก็ได้ เพราะมันโหดมากค่ะ แต่ว่าความโหดเราเป็นคนแบบโรคจิต ชอบความโหด มันยิ่งท้าทายยิ่งสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ คิดถึงอะไรที่นู่นไหมคะอาหารคน อาหารคนความเร็วของชีวิตประจำวันแค่เดินคนก็เหมือนวิ่งแล้วอะค่ะ ต้องแบบเดินเร็วสุดๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบ energetic ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย สไตล์การแต่งตัวตอนที่อยู่นิวยอร์กกับตอนที่ก่อนที่เราจะไปที่นั่นน่ะต่าง เหมือนกันไหมคะหรือว่ายังไง ก่อนไปอาจจะแต่งตัวเยอะกว่าไม่เพราะว่า เพราะว่าตอนอยู่นิวยอร์กอะชีวิตแพมนอกจากเรียนจบแล้วมาทำงานในเมืองใช่ไหมในแมนฮัตตันอะชีวิตแพมมีแค่คอนโดกับที่ทำงาน ซึ่งเดินไปแค่3 บล็อกก็คือไปกลับเพราะฉะนั้นก็ใส่แจ็คเก็ตอยู่ตัวเดียวแล้วก็ไปทำงานเปลี่ยนชุดเชฟเสร็จก็อาจจะกินเบียร์กับเพื่อนสักนิดหน่อยแล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยก็เราเอาสะดวกตอนนั้นเราสะดวกเพราะว่าเราเหนื่อยทำงานเราเหนื่อยแหละใช่ แล้วหลังจากนิวยอร์กเนี่ยค่ะฝนเห็นในรายการแบบทำอาหารเยอะมากว่าแบบเวลาเขาแข่งเชฟกันมันจะดูเฮกติกมากมันดูวุ่นวายมากผมอยากรู้ว่าตอนที่เชฟแพมอยู่ที่นั่นเราได้อยู่ในบรรยากาศนั้นอะมันเฮกติกอย่างนั้นจริงๆไหมคะมันแบบวุ่นวายมันแบบเครียดขนาดนั้นไหมเลยฮะ คำว่าความวุ่นวายเนี่ยอาจจะมันวุ่นวายเหมือนกันแต่ว่าคนละแบบ ในรายการอาหารมันจะวุ่นวายแบบว่าไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะมันเละไปหมดเลยนึกออกว่าเพราะมันไม่มี มัน การ ดูมีอุบิเหตุตลอดเวลา accident ตลอดเวลา แต่ว่าในครัวจริงที่แพมทำงานเนี่ยมันวุ่นวายจริง แต่ว่ามันแบบ organized chaos อะวุ่นวายแบบว่า มีระบบของ มีระบบ อืม คือมันวุ่นวายในแบบว่าเอ้ยลูกค้าเยอะ แต่ทุกอย่างเรารู้ว่าเราต้องทำขั้นตอนอะไรต่อ แล้วในความวุ่นวายแบบนั้นเนี่ยมันก็มีความเครียดเพราะว่ามีความสเตรสเพราะว่าถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดอ่ะทั้งวันเราเป็นโดมิโนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็กดดันดีค่ะ แต่ว่ามันก็หล่อหลอมให้เราแบบแข็งแกร่งขึ้นเยอะมากใน 2-3 เดือนแรกคือร้องไห้เกือบทุกวันโทรหาคุณพ่อคุณแม่ว่าทำไมเราต้องทรมานตัวเองขนาดนี้ อยู่บ้านเราสบายนะทำไมอยู่ที่นู่นเราต้องแบบขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบเรียนรู้ตัวเองแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าในวงการนี้เราต้องอยู่ได้ยังไงต้องปรับตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ย ในยุคนั้นมีเชฟผู้หญิงเยอะไหมคะที่อยู่กับเชฟแพมในครัว ใน ตอน ครั นั้น ว อะไร เอา เงี้ย จริง ๆ ตอนนั้นก็เยอะไม่น้อยนะคะในครัวก็มีถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะประมาณ 40%นะคะ โอเคก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ถือว่าเยอะอยู่ เพราะฝนรู้สึกว่าเหมือนปกติเราจะเห็นเชฟผู้ชายค่อนข้างเยอะ ใช่ อะไรอย่างเงี้ย แพมว่าการที่เป็นคุกแล้วกันเนาะตอนนั้นที่เริ่มทำอะในเลเวลนั้นอะผู้ชายผู้หญิงยังไม่ค่อยห่างกันเยอะ แต่พอมาเลเวลแบบ executive chef อะผู้หญิงมันเหมือน drop ไปเลย มันเหมือนเขาไม่ได้สานต่ออจนถึงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแพมก็ว่ามันเป็นเพราะว่าครอบครัวด้วยเวลาผู้หญิงเนาะมีลูกก็ต้องมีความรับผิดชอบแบบความเป็นแม่ หลายๆคนก็เลือกที่จะ drop career ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นตรงนั้น แล้วตอนที่ไปอยู่ตอนนั้นงานแรกที่ทำกับเชฟอะไรนะคะ กับเชฟจอห์นจอร์จค่ะใช่ เป็นไงบ้างในที่แบบ งานแรกและงานเดียวเลยไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ยาวใช่ แล้วตอนที่เป็นแบบในครัวตอนนั้นเนี่ยเราเป็นเอเชียหนึ่งเดียวป่ะคะ อุ้ยจะบอกว่าร้านจอห์นจอร์จเนี่ยเอเชียนเยอะ เพราะว่าจอห์นจอร์จเขาเคยอยู่เมืองไทย ค่ะ ทำอยู่ที่ออเรนเตนตั้งแต่สมัยก่อนแบบนานมากแล้วค่ะ แล้วเขาก็ใช้วัตถุดิบไทยค่อนข้างเยอะในอาหารของเขาที่นิวยอร์ก เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันก็เลยมีคนเอเชียนไปอยากเรียนรู้จากเขาเยอะ เยอะๆนี่คือเกาหลีเยอะมากค่ะ เพราะว่าแบบว่าโห10% 20%นั้นก็เยอะนะ แต่ตอนนั้นแพมเป็นคนไทยคนเดียวที่ทำงานใช่ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเรารู้สึกเราได้อะไรจากที่นิวยอร์กในการที่ครัวก็ร้อนหรือว่าการทำงานที่มันกดดันมากๆอะไรเงี้ยสิ่งที่เราได้กลับมาตอนนั้นคืออะไร ความอดทน อย่างเดียวอย่างแบบว่าเป็นอะไรที่แพมว่าเราผ่านตรงนั้นมาได้คือความอดทน แล้วก็การที่เรา strong มากขึ้น strong ทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะว่าคนที่นั่นอ่ะเขาจะพูดตรงๆทุกอย่างไม่ชอบอะไรก็พูดตรงไม่เหมือนคนไทยเนาะคนไทยเราก็เกรงใจไม่กล้าบอกไม่กล้าพูดแต่ที่นู่นเขาจะพูดตรงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาพูดอะไรมาเราก็แบบตอนแรกเรา culture shock เราแบบเฮ้ยทำไมต้องแบบ
พูดขนาด ต้อ นี้ งพูดขนาดนี้พูดดีๆไม่ได้หรอแต่คือเขาก็เป็นแบบนั้นหลังเลิกงานก็ไปกินเหล้าไปกินอะไรปกติอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราสตรองในแบบความคิดเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฝนรู้สึกเหมือนพอคิดถึงภาพเวลาเห็นในรายการเราเชฟแพมบอกว่ามัน chaos แต่ว่ามันถูก organize มันเหมือนเชฟแพมฝึกฟิตเนสตลอดเวลา ถูกต้องแบบ ที่แบ นั้ บ นเลย ตลอดเวลาฝึก ใช่ ด้านทั้งฟิสิกส์ร่างกายแล้วก็จิตใจที่แบบโอเคต่อไปในครัวถ้าเจออะไรอีกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าแบบน่าสนใจมันดูเป็นกิจกรรมที่น่าจะสนุก ใช่สนุกมาก สนุกใช่ไหมคะ ใช่ เพราะว่าไม่งั้นน่าจะแบบไม่อินขนาดนี้เพราะนี่ ใช่ ดูอินมากทีนี้กลับมาถึงที่ไทยบ้างค่ะ แรกๆที่ฝนรู้จักเชฟแพมฝนน่าจะจำได้ว่าเชฟแพมคือผู้หญิงไทยที่ทำอาหารทั้งไทยและจีนผสมกัน อืม แล้วก็ฝนจำได้ว่าฝนกลับมาแบบติดตามเชฟแพมหลักๆเลยนะคือตอนที่เชฟแพมเปิดโพทง ม ตอนนั้นทำไมถึงคราฟไอเดียโพทงให้เป็นไทย Chinese cuisine อะไรเงี้ยค่ะ ก็ความจริงแพมเรียนอาหารเวสเทิร์นมาเนาะแต่พอกลับมาเมืองไทยเนี่ยแพมก็มีโอกาสได้ทำอาหารฝรั่งมาก่อนประมาณสัก6 ปีนะคะก่อนที่จะมาทำโปรเจกต์ที่โพธงจะว่าบังเอิญไหมก็อาจจะใช่เพราะว่าตลอด60 ปีเนี่ยมีคนเช่าตึกมาตลอดเช่าคุณปู่นะคะพอตอนปี 2019เนี่ยผู้เช่าเขาก็ออกไปคุณปู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็พามาดูตึก ซึ่งแพมไม่เคยอยู่ตึกโพธงด้วยนะคะแต่ว่าอยู่ใน Family มาตลอดเราเข้าไปดูแล้วเรารู้สึกขนลุกอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยตึกเนี้ยตรงนี้เลยคุณทวดของทวดเคยยืนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อธิบายว่าเคยทำยาจีนชั้นนี้ชั้น3เป็นที่พักอาศัยชั้น4เป็นห้องนอนใหญ่ชั้น5เป็นแบบที่ดูดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะมีร้านหนึ่งที่เราจะทำไปตลอดชีวิตแล้วก็เป็นชื่อของเราจริงๆเนี่ยก็คงต้องที่นี่แหละเพราะมีคนแบบเขาเรียกว่าดาวอะมีคนแบบไม่แน่ใจกับโลเคชั่นเยอะมากมาเตือนว่าแบบจะดีหรอเพราะว่า1ไม่มีที่จอดรถ ใช่กว่าจะเดินเข้า ไม่มี ใช่ไหม เล คะ ยใช่2คือถนนแคบ3คือมันไม่ใช่แบบเป็นที่แบบหรูนะแล้วก็ตึกก็แบบเข้ายากเดินยากขึ้นลงยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับแพมรู้สึกว่าอยากจะทำอาหารที่เป็นรากเหง้าของครอบครัวจริงๆก็เลยได้เป็นอาหารไทยจีนแต่เราก็ใส่สกิลใส่เอกลักษณ์ความเป็นประสบการณ์ที่สั่งสมมาตั้งแต่เล็กจนโตรวมไปถึงตอนที่เรียนอาหารฝรั่งด้วยก็ใส่เข้าไปด้วยค่ะ แปลว่ามันคือการ mix culture ระหว่างอาจจะเป็น ingredient inspiration จากความเป็นไทย Chinese กับ know how บางอย่างที่ได้มาจากตอนอยู่นิวยอร์ก ใช่ ไหม ค่ะใช่ แล้วเชฟแฮมตอนนี้มีร้านทั้งหมดกี่ร้านแล้วนะคะ สโมกใช่ไหมคะตอนนี้มี4 สาขา มีโพธงข้าวสันเสกโทล่าโอเปียมลาโคพิต้า9ค่ะ 9 ร้าน แต่ละร้านเป็นการดึงเอาตัวตนความชอบของเชฟแฮมมาอย่างข้าวสันเสกก็จะมีความเป็นแบบไทยคุซีน ใช่ ระดับอะไรอย่างเงี้ยพี่แฮมมีวิธีการเลือกหรือว่าวิธีการจะเปิดสาขาแต่ละร้านยังไงบ้างอะ แพมว่าเอาจริงๆนะแพมทุกร้านที่เปิดเนี่ยแพมกับแฟนเราจะคุยกันแฟนพี่ต่อแฟนแพมชื่อพี่ต่อนะคะซึ่งมันก็มีหลายอย่างที่เขาคิดแล้วเราไม่เห็นด้วยเราก็ตัดทิ้งทุกร้านที่เราเปิดถึงทุกวันนี้ค่ะต้องเป็นอะไรที่เราเห็นด้วยพร้อมกันเป๊ะใช่เพราะฉะนั้นมันจะมีการถกเถียงกันมาระดับหนึ่งคือแพมอะทำทุกอย่างในชีวิตหลายๆอย่างรวมกับความรักการงานทุกอย่างเนี่ยเราใช้อารมณ์ตัดสินใจเราใช้แบบgut feeling อะเรารู้สึกว่าแบบนี้เราชอบแบบนี้เราได้แต่ว่าพี่ต่อเขาจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าใช้ rational หรือว่าใช้สมองแล้วกัน ใช้สมองในการตัดสินใจ ตรรกะบางอย่างอาจจะมีอะไรอย่าง ใช่ นี้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคุยกันว่าถ้าเราตกลงกันได้ตรงกลางแปลว่ามันน่า แปลว่า จะ มัน เวิ ถู ร์ กต้อง ใช่เพราะว่าทุกอย่างมันต้องมี passion และทุกอย่าง passion จะอยู่ได้ก็คือมันต้อง sustainable ด้วยต้องอยู่ได้ในทางbusiness ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างร้านไอเดียของข้าวสันเสกนี่มายังไงอะคะ ข้าวสันเสกเนี่ยอยากเปิดความจริงอยากเปิดร้านอาหารไทยมา 2-3 ปีแล้วค่ะหลังจากที่เปิดร้านโพธงนะคะแล้วก็หาที่มานานความจริงจะได้อีกที่หนึ่งแล้วแต่ว่าหลาย ๆ อย่างมันไม่ลงตัวก็เลยไม่ได้ทำก็เลยมาได้ที่ตรงนี้ประมาณปีที่แล้วซึ่งอยากเปิดอาหารไทยเพราะว่าโพธงก็ไม่ใช่อาหารไทย 100% เนาะเรารู้สึกว่าถ้าเราไปที่ไหนต่างประเทศแล้วคนรู้จักเราในฐานะ
อาหารไทยจีนก็ดี แต่ถ้าคนรู้จักในอาหารไทยด้วยก็ยิ่งดีอะไรเงี้ยใช่ก็เลยคิดว่าเราต้องมีร้านอาหารไทยที่เป็นแบบไทยแท้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตั้งชื่อว่าข้าวสันเสกเพราะว่าตอนนั้นร้านอาหารไทยเยอะมากเราต้องตั้งชื่อที่แบบคนหันกลับมาฮะอะไรอย่างเงี้ยอะไรนะข้าวสันเสกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบมันเห็นภาพมันเห็นฟิลคือแบบข้าวสันเสกแล้วเรา คือ มี เป็น หม้ออย่างนี้ด้วย เป็นหม้อขึ้นมาเลย ใช่ ใช่แต่ฝนนะมากินปีที่แล้วค่ะ ตอนปลายปีแล้วก็คนที่พาฝนมาคือเพื่อนสนิทฝนแล้วเพื่อนฝนอะ describe ให้ฝนฟังว่าเราอยากไปกินร้านข้าวแกงของเชฟแพมมาแกพูดอย่างนี้เลยแล้วฝนก็เลยแบบภาพแรกของฝนก็คือมีข้าวแน่นอน แล้วก็แกงเยอะๆแล้วก็เลยแบบว่าพอวันนี้มาเห็นเมนูอาหารจริงๆก็รู้สึกแบบมันมีความเข้าใจง่ายเนาะในความเข้าใจง่ายแต่แค่วัตถุดิบบางอย่างมันทำให้เราตื่นเต้นกับเมนูมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความย่านแบบย่านทรงวาดอ่ะมันคือแบบย่านที่มันไลฟ์ลี่ตอนนี้มากๆคือถ้าใครอยากมากรุงเทพต้องมาทรงวาดอะไรเงี้ยแล้วก็โลเคชั่นสวยมากอีกคำถามหนึงที่เราอยากถามคือตอนที่พี่แพมบอกว่าเชฟผู้หญิงบางคนต้อง drop เพราะว่า career ในการสร้างครอบครัวอะไรเงี้ยซึ่งพี่แพมก็มีครอบครัวของตัวเองด้วยตอนนั้นตัดสินใจยากไหมคะระหว่างที่จะบาลานซ์ความฝันแพชชั่นของเรากับการสร้างครอบครัว โอ้ยเกือบไม่ได้ทำต่อแล้ว เกือบ drop เหมือนกัน เกือบ drop เหมือนกันเพราะว่าตอนท้องเนี่ยค่ะท้องปี 2020 ตัดสินใจทำโพธิ์ธงปี 2019 มันมาพร้อมๆกันเลยโอ้โหโพธิ์ธงก็ต้องทำเมนูก็ต้องคิดก่อสร้างก็ต้องมาดูลูกท้องด้วยตอนนั้นพอท้องเรารู้สึกว่าอารมณ์มันแปรปรวน มีวันหนึ่งไปหาพี่ต่อเลยบอกว่าไม่อยากทำละตัดสินใจด้วยอารมณ์อีกแล้วผมไม่อยากทำละแบบกลัวเป็นแม่ที่ดีไม่ได้ เพราะว่ารู้ว่าถ้าเปิดโพธิ์ธงเนี่ยเราจะต้องทุ่มเวลากับมันมาก แล้วเวลาการเป็นเชฟเนี่ยมันเวลามันไม่ตรงกับโรงเรียนลูกหรือว่าอะไรเลยมันกลับไปเช้ากลับดึกไปเช้ากลับดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกพี่ต่อว่าไม่ทำละพี่ต่อบอกใจเย็นก่อนอารมณ์อันนี้ไม่เป็นอารมณ์ อันนี้เป็นอารมณ์ เดี๋ยวพี่ช่วย ใช่ตั้งแต่แบบว่าเด็กๆเนี่ยพันรู้สึกว่าเรา control mind ตัวเองได้อะถ้าเราแบบบอกตัวเองตลอดเวลาว่าเราได้หรือว่าเราแบบอันนี้มันเป็นแค่อารมณ์นะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเราก็เลยข้ามผ่านมาได้เพราะเรารู้ว่ามันเป็นแค่ emotion ของคนท้องเราโอเคปล่อยไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยก็มันก็ผ่านไปจริงๆแต่ไอ้หินอีกทีเนี่ยคือตอนคลอดคลอดนี่ช่วงโควิดเลยค่ะพอคลอดมาปุ๊บก็รู้สึกว่าเป็นเบบี้บลูนิดๆตอนให้นมอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าถ้าเทียบกับคนอื่นก็คิดว่าน้อยเพราะว่าเราคอนโทรลกดตัวเองไว้ก่อนว่าฉันจะไม่เป็นฉันจะไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่ใช่ ก็เพราะเพื่อนๆแพมเขาบอกว่าแกแบบโอเคมากเลยอะไรเงี้ยแต่เราก็กดไว้ ตอนนั้นก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ทำให้เราคิดว่าแบบ เราต้องเป็นแม่ที่ดีไม่ได้แน่ๆเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ต้องเข้าร้านเราก็ต้องหลายอย่างอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าถามว่าบาลานซ์ยังไงทุกวันนี้แพมว่ามันก็ไม่มีคำว่าบาลานซ์หรอกค่ะมันก็คือต้อง sacrifice อย่างหนึ่งซึ่งแพมก็รู้ตอนนี้เรา sacrifice เวลาที่เรามีกับลูกแต่ว่าก็หวังว่าเขาจะได้เห็นตอนเขาโตอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบคุณแม่สร้างอาณาจักรอะไรไว้ ใช่ผลว่าการ sacrifice มันก็เป็นวิธีที่เราหา resilience เวอร์ชันหนึ่งของเราไหมคะในการจัดตารางเวลาเราอาจจะต้อง sacrifice บางเวลาบางอย่างแหละแต่ผลว่ามันก็ทดแทนมากับบางอย่างที่เราอาจจะได้กลับคืนมาในขณะเดียวกันเราก็อาจจะต้องไปทดแทนอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ผลว่าในอนาคตแพมน่าจะต้องหาเวลาอยู่กับลูกอีกสักพักใหญ่ๆเพื่อนบอกว่าลูกจ๋าเข้าสันเสกของแม่และนี่คือน้องของแม่เป็นแบบนี้นะอะไรอย่างงี้ให้ลูกมาสานต่ออะไรอย่างงี้ไหมคะผลว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่มันยากเหมือนกันนะการเป็นเชฟกับเป็นแม่มันเป็นสองอาชีพที่ใหญ่มากเลยอะว่าอันนี้มันเลยทำให้เชฟผู้หญิงมันน้อยลงตอนที่แบบโตขึ้นแล้วตอนที่ถึง level professional อ่ะบางคนถามว่าคิดว่าผู้หญิงโดนกดขี่ถึงไม่ขึ้นมาถึงจุดนั้นหรือเปล่าสำหรับแพมส่วนตัวแพมคิดว่าไม่ใช่แพมคิดว่ามันการเป็นความรู้สึกเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเพราะว่ามันใช้ร่างกายแล้วจิตใจเยอะมากทั้งสองฝั่งเลยอ่ะแต่ตอนนี้ลูกก็ชินแล้วค่ะออกจากบ้านก็แบบบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราสบายใจขึ้นตอนนี้เชฟแพมเป็นหนึ่งในเชฟเอเชียที่ดังที่สุดแล้วก็สไตล์การนำครัวของเชฟแพมเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกว่าอยากรู้วิธีการตอนที่อยู่ในครัวอะไรเงี้ยเชฟแพมมีวิธีการคุมลูกทีมยังไงบ้างแพมจะเป็นคนใจดีถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นใจดีก็คือเป็นแพมชอบคุยกับทีมในครัวแล้วก็ชอบสอนด้วยเหตุผลแล้วก็ถ้าเขาทำอะไรผิดเราก็
รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เราอยากจะสอนเราอยากจะอธิบายก่อนว่าผิดเพราะอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะฉะนั้นสไตล์การลีดของแพมในครัวก็คือการอธิบายเข้าใจเขาอันนี้พูดจริงนะถ้าถามคนในครัวเขาก็จะบอกว่าเชฟแพมใจดีมากแต่มันก็ต้องมีบางครั้งที่มันต้องมีกฎมีเกณฑ์เนาะถ้าไม่งั้นอาหารมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะ adapt ไปเรื่อยๆตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็พยายามจะให้การที่มันจะต้องดีเนี่ยเราก็ต้องมอบเขาเรียกว่า equipment หรือว่าอุปกรณ์เรียนรู้ให้เขาหรืออุปกรณ์ที่ถูกต้องให้เขาได้ทำตามอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นสูตรที่แบบตวงได้เป็นอุปกรณ์ที่วัดอะไรก็ตามอะไรเงี้ยค่ะแปลว่ามันก็คือมี SOP เป็นมาตรฐานเอาไว้ให้ ใช่ค่ะใช่ แล้วก็ ต้องมี ก็มาค่อยดูกันหน้างานว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างที่ต้องอัดแอปอะไรบ้าง ใช่ สมมุติถ้าฝนก็เริ่มต้นอยู่ในครัวเชฟแพม เชฟแพมจะทำยังไงกับหนูสองคน หนูแบบ ให้ตำแหน่งงานไหนก่อนให้ตำแหน่งอะไรหนูสองคน ให้ตำแหน่งที่ง่ายที่สุดก่อน เราดูก่อนว่าทุกคนเป็นยังไง เริ่มก่อน อาจจะแบบเด็ดผักอะไรอย่างนี้ก่อน อ่า ใช่เราก็ต้องมองคนออกว่าเราจะต้องให้เขาอยู่ตรงไหน อืม อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในครัวเนี่ยมันหลากหลายมากคนในครัวบางคนอาจจะชอบการเติบโตของเขาคือการ challenge ของเขาบางคนแบบว่าไม่ชอบเลยอย่ามาเปลี่ยนสเตชันฉันอยากอยู่วันนี้ถึงแม้ว่ามันจะจำเจทุกวันถ้าเปลี่ยนนะเขาออกเลยอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจได้ มันก็มีไงบางคนถ้าไม่ challenge เขาไม่มอบอะไรที่ยากให้เขาก็เบื่อเขาก็ออกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูแล้วแต่คน เพราะว่าภาพที่เรารู้จากแบบในข่าวหรือว่าในซีรีส์ในหนังอะไรอย่างเงี้ย yes chef yes chef มันต้องกดดันในเบอร์นั้นเลยแต่รู้สึกว่าการที่แบบเชฟแพมได้ให้มุมมองในการทำครัวที่มันแตกต่างออกไปเนี่ยรู้สึกเป็นแบบพื้นที่ปลอดภัยในการทำครัวในอุตสาหกรรมนี้ด้วยอย่างเงี้ย แต่ว่าแพมก็มีความแบบซีเรียสบางเรื่องแล้วก็ต้องการให้คนโฟกัสในการทำงานแล้วอย่างที่สำคัญที่แพมแบบว่าเห็นค่ามากๆคือ attitude คนในทีม คือถึงแม้ว่าคุณจะมาแบบเก่งแค่ไหนหั่นเร็วแค่ไหนอะไรก็ตามอ่ะถ้า attitude ไม่ดีก็คือไม่รับเราเอา attitude มาก่อนเพราะอย่างอื่นเราสอนได้ เราฝึกกันได้ เราฝึก ใช่ไหม กัน คะ ได้ใช่ ต่อไปอยากเห็นวงการอาหารประเทศไทยเติบโตไปทางไหนบ้างคะตอนนี้เรามี 50 Best Asia เราได้มิชลินแต่ว่าในองค์การอาหารภาพใหญ่อะอยากให้ประเทศไทยเติบโตไปทางไหน แพมอยากให้คือตอนนี้เวลาแพมไปไหนก็ตามเนี่ยคนก็จะชอบอาหารไทยมากๆแล้วก็จะรู้จักเขาจะบอกเลยว่า Thailand is the number one gastronomy destination อะไรเงี้ยแต่แพมอยากให้อาหารไทยเนี่ยลบภาพความว่าอาหารไทยแล้วต้องถูกอะเวลาต่างประเทศอ่ะมันต้องถูกมันต้องเป็นแบบหนึ่งอะไรเงี้ยแพมอยากให้อาหารไทยมัน elevate ไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้ก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะใช่ ฝนว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสำหรับต่างชาติอาจจะรู้สึกว่าอาหารไทยเทียบเคียงกับอาหารเอเชียทั่วๆไปอะไรอย่างนี้ป่ะคะที่แบบพออยู่ในพื้นที่เหล่านั้นเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าจริงๆกระบวนการอาหารไทยมันยากมากเลยอะ ใช่ เพราะสำหรับฝน ยาก นะ มาก ฝนรู้สึกว่าแบบถ้าให้ฝนเลือกทำอาหารฝนจะไม่แตะอาหารไทยแน่นอน อาหารไทยเป็นอย่างสุดท้าย ใช่มันจะเป็นอย่างสุดท้ายอะ เยอะ ใช่มันเยอะมากกว่าจะเข้าใจว่า มันเยอะ เครื่องแกงแต่ละอันมัน ใช่ อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยฝนว่าแบบพอคนทุกๆคนเริ่มเข้าใจกระบวนการนั้นเลยอาจจะเข้าใจอาหารไทยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ หวังว่า หวังว่าน่าจะได้เห็นแหละเพราะว่ามันไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆจ ใช่ ริง ค่ะ ตอนนี้ก็แบบมีเชฟฝรั่งมาเรียนรู้อาหารไทยแล้วก็ไปเปิดอาหารไทยที่เมืองนอกอะไรเงี้ยก็เยอะอยู่ ๆได้ค่ะ สุดท้ายคิดถึงการทำครัวตอนที่เราเริ่มทำครัวแรกๆไหมคะ คิดถึงทำครัวแรก ๆ เราทำด้วยแบบว่าแพชชั่นทำด้วยแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เหมือนเด็กๆ เราก็ทำไปแบบมีความสุขอยากทำอะไรก็ทำแต่พอถึงจุดนี้มันก็มีทีมที่ต้องดูแลใช่ไหมคะมีตัวเลขที่พี่ต่อก็ต้องถาม มีแบบคอมเมนต์ลูกค้ามันมีอะไรอีกหลายอย่างที่เราต้องคิดนอกเหนือจากการทำอาหารอย่างเดียวอะมันก็เลยเหมือนคนละอารมณ์กันอย่างเงี้ยแต่มันก็ท้าทายในอีกรูปแบบหนึ่งก็ทำให้เราเห็นมุมของการทำอาหารอีกมุมหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกลียดใครก็บอกให้เปิดร้านอาหาร มันไม่ใช่แค่ทำอาหารไงทำอาหารอร่อยที่บ้านนี่ไม่ได้แปลว่าจะรอดเปิดร้านอาหารแล้วจะรอด จริงครั นะ บ มันอีกหลายส่วนมากๆอะไรอย่างเงี้ย ขอแอปปิดด้วยคำถามนี้ดีกว่าค่ะ ตอนแรกเชฟแพมบอกว่าตอนเด็กเชฟแพมคือราดหน้า ปัจจุบันนี้ถ้าให้เลือก1เมนูในร้านตัวเองค่ะเชฟแพมคือเมนูไหน ร้านไหนคะ ร้านไหนก็ได้เลยข้าวสารเสกก็ได้โพธงก็ได้ หรือจะสโมกก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่าแบบชีวิตฉันวันนี้แหละ เป็นอัน ชีวิต นี้ ฉั เนี่ย นวันนี้น่าจะเป็นเป็ดโพธงค่ะ เฮ้ยทำไมอะคะ ใช่เพราะว่าเหมือนเดิมมันก็เรียบง่ายนะ อืม เป็ดก็คือเป็ดไง แต่ว่า
กรรมวิธีเนี่ยมันยากกว่าราดหน้าอีกนะมัน อืม ผ่านกรรมวิธีมา14 วัน อืม แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมันก็มีหลายเขาเรียกหลายแฟกเตอร์มากที่มันจะพลาดได้ อืม แต่ว่าทุกอย่างมันต้องแบบทำตามแบบเนี้ยเป๊ะๆถึจะก Consistency ต้องสูง consistency ใช่ไหมคะ ต้องสูงใช่ ก็น่าจะเป็นอันนั้น เพราะเราก็เป็นคนเรียบง่าย แต่เราก็มีอะไรหลายอย่างที่แบบ behind เราอะไรอย่างเงี้ย อืม เลิศนี่ไง แต่ว่าสิ่งเรียบง่ายนี่แหละ ยากที่สุด จริ ใช่ งมันยาก ถ้าสังเกตว่าฟู้ดเทรนตอนนี้จะเริ่มอาหารบนจานจะเริ่มน้อยลงเรื่อย ใช่ ๆ แต่จะเน้น ง่าย ความ ขึ้น เพอร์เฟก เรื่อยๆ ขึ้น อืม ใช่ ของแต่ละวัตถุดิบ จริงค่ะ ส่วนอาหารมันจานบนโต๊ะวันนี้ ยังไง ขอเริ่ม นะ เลยไหมครับ เริ่มเลย ยังไง ค่ะ นะคะ กินดีก ไหน ว่า ซีเริ่มต้น อยากชิมอันนี้เหรอ จบแล้ว จั่วเลยค่ะ อาหารเราแซ่บ อาหาร จะเย็นแล้ว เออ วิบินเผ็ดเหรอ นั่นพริกนะ ได้อยู่ ลอง แต่เริ่มต้น กิ กิ น น แซ่ เผ็ บ ดได้ น่าจะไหวอยู่แหละ